สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวแพ็กเกจกุชชี่ที่เราได้มาจาก Lazada นะคะแล้วก็เป็น LK คราวนี้เราก็จะมาแกะกันเลยแกะกันแล้วนะคะแล้วก็มาดูกุชชี่กันซอสมา โอ้ ใหญ่เนาะ ซอสเบนนะคะ อันเดียวเหรออีกอัน อ๋อทีละอันค่ะทีละอันไม่เคยรีวิวต้องเริ่มใหม่โอ้ยไม่ได้แล้วแล้วก็นี่ค่ะเป็นเวทแบบนี้นะคะก็จะสโลว์อีกอันหนึ่งนะคะนี่ค่ะมันเป็นน่าจะเป็นขนมปังแล้วก็มีไส้นะคะนี่คือสีชมพูหน้าสีเหลืองแล้วก็ไส้เป็นสีเหลืองนะคะเราไม่เข้าใจที่ได้มาจากเพจอันนี้คือสีเหลืองหน้าสีชมพูก็ไส้สีเหลืองที่มีสองแบบกลิ่นก็มีค่ะแล้วก็มารีวิวอันแรกเลยกันค่ะอันนี้ค่ะโอ๊ตเบรดก็สโลว์แล้วก็จะมาแกะแพ็กเกจกันเลยเสร็จแล้วนะคะกลิ่นหอมซูเปอร์สโนว์นี่ค่ะอันนี้สโนว์นี้ก็สวยนี่ค่ะโอ้สวยกุชชี่อันนี้จะเป็นอะไรนะเหมือนกันแต่ว่าคนละสีแล้วขอบคุณนะคะที่ดูวิดีโอนี้แล้วก็โอกาสหน้าดูวิดีโอถัดไปนะคะบ๊ายบาย